สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาลองใส่เรือน28มิลดูนะครับผมก็ที่เพิ่งล้างไปเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะก็จะมาลองใส่ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าใส่แบบไหนอะไรไงเห็นนะครับที่ผมบอกว่าไม่มีแปะเกนให้นะฮะไม่มีแปะเกนให้ไอตัวนี้ก็ไม่มีนะครับก็ผมจะใส่แบบเพียวๆไปเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองใส่กันดูว่าจะยังไงโอเคมันก็ใส่ง่ายนะผมประกอบง่ายนะเพียงแค่เรารู้หลักการเราเรียนเราไม่ต้องเรียนหรอกครับแค่เราศึกษาผมก็ศึกษาเหมือนกันครับไปศึกษามาจากหนังสือบ้างจาก YouTube บ้างจาก Google และเพื่อนๆใน Facebook นะฮะไปศึกษามาแล้วก็มาลองทำเองนะครับก็ทำได้นะอันนี้จะเป็นน็อตเบอร์10เห็นไหมฮะ1 ตัวแล้วก็มีฝั่งนู้นนี่1 ตัวนะครับนี่ฮะอันนี้1 ตัวนะครับเบอร์10นะแล้วก็ใส่ลงไปขั้นตอนการถอดกับขั้นตอนการใส่ก็คล้ายๆกันนะฮะไอตัวนี้เดี๋ยวเราจะขันให้แน่นนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาใส่สายคันเร่งก่อนวิธีการใส่สายคันเร่งง่ายๆเลยนะครับนี่นะฮะให้เราหมุนไม่ต้องหมุนนะครับสายอยู่อย่างนี้นะให้เราจับแบบนี้แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับจับสายใส่เข้าไปในล็อกของมันนะครับง่ายๆสายคันเร่งกับสายคัดเหมือนกันเลยครับเวลาใส่นะนี่แล้วก็หมุนตัวนี้เห็นไหมหมุนตัวนี้ขึ้นปุ๊บเข้าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับนี่แล้วเราก็ทำนี้ขึ้นไปแล้วก็บูทน็อตลงมาก็อาจจะมองไม่เห็นนะอันนี้ผมแค่ลองเทสใส่ดูเฉยนะครับนี่ครับหัวฉีด 6J นะเห็นไหมเอ่ย 6J ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ125 cc นะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็จะใส่คืนลงไปอันนี้ผมไม่ได้ถอดไอ้ปลั๊กเซนเซอร์มันออกนะเพราะว่าไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจไม่เป็นไรเวลาใส่แล้วก็ดูหัวฉีดดีๆนะครับอย่าให้มันผิดเพี้ยนนะบางทีเราใส่เบี้ยวใส่อะไรเงี้ยมันก็จะหัวฉีดพังได้นะเราใส่เราต้องค่อยๆดูแต่ที่แน่ผมมองไม่เห็นนะคุณผู้ชมยังไงเอ่ยโอเคเข้าแล้วไม่ยากนะผมการทำรถนะถ้าคุณเข้าใจนะครับแต่เดี๋ยวเราไปขันน็อตให้แน่นๆนะครับพอขันน็อตแน่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองนะครับผมก็ยังไม่ได้ใส่กรองนะเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูก่อนว่าเร่งหรือไม่เร่งนะครับยังไม่ได้ปรับสกรูอากาศนะครับโอเคสักครู่อันนี้เหมือนเรือนจะใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะเราก็อย่าปลดเยอะเกินเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะลองตั้งเดินเบาจะดับไหมอันนี้ก็บิดติดมือแล้วนะครับผมก็โอเคครับก็แค่นี้นะครับผม